วันนี้นะคะมาใส่นะคะจะมาพามาดูของเล่นของคุณพ่อนะคะก็เป็นพวกเครื่องเสียงนะคะ ก็จะมีลำโพงนะคะนี่ที่ปัดฝุ่นแล้วก็ไม่เกี่ยวแล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นเครื่องเล่นเทปรีวนะคะแบบโบราณนะตรงนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นซีดีนะคะของโบ๊ทนะคะนี่แล้วก็มีอันนี้เป็นแบบคอนโทรลแบบของโบ๊ทเหมือนกันนะแล้วก็มีฟิลิปเครื่องเล่นซีดีนะคะแล้วก็มีอะไรนะวอชนิกเหรอเครื่องเล่นเทปเป็นเครื่องเล่นเทปนะคะก็แล้วก็มีอันนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงวิธีการเล่นนะคะเราไม่อันนี้มันแบบฟังเพลงอย่างเดียวมันต้องไม่แบบนี้ค่ะแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็มีลำโพงแล้วก็แผ่นเสียงจบแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแต่ได้ใจความค่ะอยากจะมาโชว์ให้ดูนะ